เมื่อ3 ปีที่ผ่านมาผมพูดที่เวทีนี้ผมบอกประเทศไทยต้องเป็นประเทศที่ Future Ready Thailand มาปีที่แล้วผมบอกว่า Future Ready Thailand ไม่พอละ Disruption มันไปเร็วเทคโนโลยีไปเร็วสิ่งแวดล้อมปั่นป่วนเร็วอะไรเร็วเราต้องเปลี่ยนเป็น Present Ready Thailand นี่คือปีที่แล้วต้องพร้อมสำหรับปัจจุบันและไม่ใช่พร้อมสำหรับอนาคตเมื่อเรา know the unknown แล้วเราก็ต้อง lead through the unknown turbulent times ให้ได้เราต้องฝ่าฟันพายุอันนี้ไปให้ได้แต่ถ้าเราไม่รู้มันจะมีพายุและเราไม่สามารถกวาดสัญญาณอนาคตได้ว่าพายุมันจะหน้าตาอย่างไรลมจะมาทางไหนเราไม่สามารถที่จะ lead ที่จะนำผ่านพายุอันนี้ไปได้วันนี้ขอเปลี่ยนอีกทีครับโลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับพร้อมสำหรับปัจจุบันไม่พอเราต้องเป็น turbulence ready Thailand เป็นประเทศไทยที่พร้อมสำหรับพายุที่จะกำลังกระหน่ำเข้ามาทุกด้าน